คุณแม่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมยิ่งลูกโตขึ้นเขาก็ยิ่งห่างเราออกไปทุกทีความเงียบของลูกเวลาที่กลับมาถึงบ้านหรือการเถียงคำไม่ตกฟากในตอนที่เราพยายามจะคุยด้วยบ่อยครั้งมันเกิดจากการระบายถึงความเหนื่อยล้าหรือปัญหาที่เขาต้องแบกรับมาทั้งวันค่ะซึ่งในช่วงเวลาแบบนี้สิ่งที่เขาต้องการที่สุดอาจไม่ใช่คำปรึกษาหรือคำสอนยาวๆจากเราเขาอาจเพียงแค่อยากมีใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังหรือต้องการแค่กำลังใจและการยอมรับในแบบที่เขาเป็นจริงๆค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่รายการล้มแม่ไม่ได้ร็อกกับแก้วแม่แก้วค่ะคุณแม่คะเมื่อลูกก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่บทบาทของแม่ก็คงต้องถึงเวลาผลัดใบค่ะจากเดิมที่เราเคยเป็นเหมือนผู้จัดการชีวิตคอยชี้ทางเพราะกลัวลูกจะล้มแต่ในวันที่เขาต้องออกไปเผชิญพายุความกดดันนอกบ้านสิ่งที่เขาต้องการที่สุดไม่ใช่คนที่มาคอยจัดแจงชีวิตเพิ่มอีกคนแต่คือพื้นที่ปลอดภัยที่เขาทิ้งตัวลงพักได้สนิทใจค่ะวันนี้แม่แก้วเลยอยากชวนคุณแม่ลองวางความกังวลลงสักนิดแล้วมาปลดล็อกความสัมพันธ์ด้วยการปล่อยวางผ่าน5คำพูดคืนใจลูกให้กลับมาสนิทใจกับแม่เหมือนเดิมถ้อยคำเหล่านี้จะช่วยเปลี่ยนความอึดอัดให้เป็นความเข้าใจและทำให้ลูกรู้ว่าไม่ว่าโลกข้างนอกจะใจร้ายแค่ไหนเขาก็ยังมีแม่ที่พร้อมโอบกอดเขาเสมอค่ะประโยคเหล่านี้จะมีอะไรบ้างเรามาค่อยๆเปิดใจรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะคำพูดที่1แม่ภูมิใจในตัวลูกในแบบที่ลูกเป็นนะคุณแม่ลองนึกภาพตามแก้วนะคะในโลกของการทำงานยุคนี้ลูกของเราต้องเหนื่อยกับการพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาต้องแข่งกับคนอื่นต้องทำผลงานให้ดีเพื่อให้โลกภายนอกยอมรับจนบางครั้งเขาก็เผลอเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกติดกับความสำเร็จค่ะคำพูดที่บอกว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกในแบบที่ลูกเป็นนะมันคือการดึงเขากลับมาสู่โลกที่ปลอดภัยที่สุดค่ะมันคือการยืนยันคุณค่าในตัวตนของเขาโดยไม่มีเงื่อนไขซึ่งในทางธรรมสิ่งนี้ก็คือหัวใจของมุติตาจิตค่ะคือการที่เราพลอยยินดีในตัวตนที่เขาเป็นโดยที่เรายอมทิ้งความคาดหวังของแม่ไปและไม่ได้เอาเงื่อนไขความสำเร็จทางโลกมาเป็นตัวชี้วัดเลยพอเราส่งคำพูดนี้ออกไปด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกำแพงความกดดันในใจลูกจะละลายลงเลยค่ะเขาจะสัมผัสได้ว่าที่บ้านหลังนี้คือที่ที่เขาไม่ต้องเหนื่อยเป็นคนเก่งขอแค่เป็นลูกของแม่ในแบบที่เขาเป็นเขาก็มีคุณค่าและเป็นความภาคภูมิใจของเราเสมอค่ะคำพูดที่2เหนื่อยไหมพักบ้างนะแม่เชื่อว่าลูกจัดการได้คุณแม่คะสัญชาตญาณของคนเป็นแม่อย่างเราเวลาเห็นลูกไม่สบายใจหรือต้องแบกรับปัญหาหนักๆกลับมาเรามักจะเผลอรีบเข้าไปถามหรือรีบเสนอวิธีแก้ปัญหาให้เขาทันทีใช่ไหมคะเพราะเราไม่อยากเห็นเขาต้องเป็นทุกข์แต่คุณแม่คะสำหรับลูกที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วบางครั้งเขาแค่ต้องการคนรับฟังความเหนื่อยไม่ได้ต้องการผู้จัดการมาช่วยคิดแก้ปัญหาค่ะคำพูดที่บอกว่าเหนื่อยไหมพักบ้างนะเป็นการส่งมอบความเห็นอกเห็นใจซึ่งในทางธรรมสิ่งนี้ก็คือความรู้สึกของความกรุณาที่อยากให้ลูกคลายจากความหนักอึ้งค่ะและคำพูดทองคำที่ตามมาว่าแม่เชื่อว่าลูกจัดการได้คือการมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดนั่นก็คือความไว้วางใจค่ะเพราะบ่อยครั้งเวลาที่เราพยายามเข้าไปบอกวิธีแก้ปัญหาลูกมักจะรู้สึกว่าลึกๆแล้วแม่ยังมองเขาเป็นเด็กหรือคิดว่าเขาเก่งไม่พอที่จะจัดการชีวิตตัวเองค่ะแต่คำว่าแม่เชื่อว่าลูกจัดการได้มันคือการประกาศให้เขารู้ว่าแม่มองเห็นความเข้มแข็งในตัวเขาและเชื่อมั่นในสติปัญญาของเขาอย่างหมดหัวใจมันคือการที่เรายอมปล่อยวางความห่วงแล้วถอยตัวเองออกมาเป็นเพียงกองหนุนที่เข้มแข็งเมื่อลูกได้ยินคำพูดนี้เขาจะรู้สึกว่าแม่เคารพและยอมรับความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเขาไม่บีบคั้นไม่ก้าวก่ายแค่เขารู้ว่ามีคนที่รักและเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่ตรงนี้
พลังใจที่เคยเหือดแห้งไปก็จะค่อยๆฟื้นกลับคืนมาพร้อมที่จะออกไปสู้กับโลกข้างนอกต่อแล้วค่ะคำพูดที่ 3 ชีวิตเป็นของลูกแม่เคารพการตัดสินใจของลูกนะคุณแม่คะคำพูดนี้อาจจะเป็นคำพูดที่เอ่ยปากได้ยากที่สุดสำหรับคนเป็นแม่อย่างเราเพราะด้วยความรักบวกกับประสบการณ์ที่เราผ่านโลกมาก่อนทำให้เรามักจะกลัวว่าลูกจะเลือกทางผิดกลัวว่าเขาจะล้มแล้วต้องเจ็บปวดแต่เมื่อถึงวันที่ลูกเติบโตขึ้นสิ่งที่เขาหวงแหนที่สุดก็คือสิทธิในการตัดสินใจในชีวิตตัวเองค่ะการที่เรายังพยายามเข้าไปตีกรอบหรือทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมชีวิตเขามันมักจะตามมาด้วยการต่อต้านและกำแพงความอึดอัดเสมอคำพูดที่บอกว่าชีวิตเป็นของลูกแม่เคารพการตัดสินใจของลูกนะในทางธรรมนี่คือการขัดเกลาหัวใจให้รู้จักกับคำว่าอุเบกขาอย่างแท้จริงเลยนะคะมันคือการวางใจให้เป็นกลางถอยตัวเองจากบทบาทผู้ควบคุมลงมาเป็นเพียงกองเชียร์แล้วยอมรับให้ลูกได้เรียนรู้และเติบโตผ่านความผิดพลาดบนเส้นทางที่เขาเป็นคนเลือกเองทันทีที่เรามอบการให้เกียรติขั้นสูงสุดนี้ให้ลูกกำแพงแห่งการต่อต้านในใจเขาจะพังทลายลงเลยค่ะเขาจะรับรู้ได้ว่าเขาไม่ต้องคอยปิดบังเพื่อจะได้ทำตามใจตัวเองอีกต่อไปและความมหัศจรรย์ก็คือยิ่งเราคืนพื้นที่อิสระให้เขามากเท่าไหร่สุดท้ายแล้วลูกนี่แหละค่ะจะเป็นฝ่ายเดินกลับมาขอคำปรึกษาและซบลงที่ตักเราด้วยความรักและความเต็มใจของเขาเองคำพูดที่ 4 แม่พร้อมฟังเสมอนะหรือถ้าแค่อยากระบายเฉยๆแม่ก็จะรับฟังคุณแม่คะหลายครั้งเวลาที่ลูกยอมเปิดปากเล่าปัญหาให้เราฟังด้วยความหวังดีเรามักจะเผลอขัดจังหวะด้วยคำสอนอย่างแม่บอกแล้วใช่ไหมหรือทำไมลูกไม่ทำแบบนี้ล่ะซึ่งนั่นแหละค่ะคือวินาทีที่เราเผลอปิดประตูหัวใจลูกไปโดยไม่รู้ตัวคำพูดที่บอกว่าแม่พร้อมฟังเสมอนะหรือถ้าแค่อยากระบายเฉยๆแม่ก็จะรับฟังเป็นการส่งสัญญาณเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เขาค่ะมันคือการมอบสิ่งที่เรียกว่าการฟังอย่างลึกซึ้งคือการตั้งใจฟังเพื่อที่จะเข้าใจความรู้สึกเขาจริงๆไม่ใช่ฟังเพื่อรอที่จะสั่งสอนซึ่งในทางธรรมสิ่งนี้ต้องอาศัยสติอย่างมากเลยนะคะเป็นสติที่จะคอยรู้เท่าทันและเบรกความอยากสอนในใจของแม่เอาไว้แล้วเปลี่ยนหูของเราให้กลายเป็นภาชนะเปล่าที่คอยรองรับความทุกข์และความเหนื่อยล้าของลูกโดยไม่มีการตัดสินว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นถูกหรือผิดแค่เรานั่งฟังเขาเงียบๆพยักหน้ารับด้วยสายตาที่อ่อนโยนให้เขาได้ระบายทุกอย่างออกมาจนสุดทางลูกจะรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะและเชื่อไหมคะว่าเมื่อก้อนอารมณ์หนักๆในใจลูกถูกระบายออกไปจนหมดปัญญาในการแก้ปัญหาของเขาจะกลับมาทำงานเองโดยที่คนเป็นแม่อย่างเราไม่ต้องออกแรงสอนเลยสักคำเดียวค่ะคำพูดที่ 5 แม่ขอโทษนะที่ตอนนั้นแม่อาจจะทำอะไรที่กระทบกระเทือนใจลูกไปบ้างคุณแม่คะเดินทางมาถึงคำพูดสุดท้ายที่แก้วเชื่อว่าเป็นกำแพงที่หนาที่สุดระหว่างเรากับลูกค่ะนั่นคือการที่คนเป็นแม่อย่างเรากล้ายอมรับผิดและเอ่ยคำว่าขอโทษกับลูกอย่างจริงใจหลายครั้งที่เราเผลอทำร้ายความรู้สึกของลูกไม่ว่าจะด้วยคำพูดประชดประชันการบังคับหรือการไม่รับฟังเรามักจะปล่อยให้มันผ่านไปเพราะคิดว่าเราเป็นแม่เราอาบน้ำร้อนมาก่อนหรือคิดว่าแค่เราทำดีชดเชยให้ทำของอร่อยๆให้เขาทานนั่นก็น่าจะเป็นคำขอโทษที่เพียงพอแล้วแต่ความจริงในใจลูกแผลนั้นอาจยังไม่เคยถูกรักษาเลยค่ะคำพูดที่บอกว่าแม่ขอโทษนะสิ่งนี้คือการแสดงให้เห็นถึงความกล้าที่จะเปราะบางค่ะมันคือการแสดงให้ลูกเห็นว่าแม่ก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่ทำผิดพลาดได้และแม่แคร์ความรู้สึกของลูกมากกว่าการรักษาหน้าของตัวเอง
ซึ่งในทางธรรมนี่คือการลดละอัตตาหรือตัวตนที่แท้จริงเลยค่ะคือการสลัดภาพลักษณ์แม่ผู้ไม่เคยผิดทิ้งไปแล้วลดตัวลงมาเพื่อสมานแผลใจให้ลูกทันทีที่เรากล้าถ่อมตัวลงกำแพงอีโก้ที่เคยกั้นกลางจะพังทลายลงทันทีค่ะเชื่อแก้วนะคะว่าคำขอโทษจากปากแม่คือยาทิพย์ที่วิเศษที่สุดมันจะช่วยชะล้างความโกรธความน้อยใจที่สะสมมานานปีให้มาลายหายไปและเปลี่ยนให้เป็นความรักที่สนิทใจให้เขารู้สึกว่าแม่คนนี้แหละคือคนที่เข้าใจและยอมรับเขามากที่สุดในโลกจริงๆค่ะคุณแม่คะทั้ง5คำพูดที่เราคุยกันมาในวันนี้ไม่ใช่แค่การเลือกใช้คำพูดที่สวยงามเท่านั้นนะคะแต่มันคือการเปลี่ยนที่หัวใจของคนเป็นแม่อย่างเราค่ะการกลับมาสร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่นกับลูกอีกครั้งไม่ใช่การไปพยายามเปลี่ยนตัวลูกให้ได้อย่างใจเราแต่คือการที่เราฝึกมองลูกด้วยสายตาใหม่สายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาและการยอมปล่อยวางความคาดหวังลงเพื่อให้เหลือเพียงความรักที่บริสุทธิ์เท่านั้นค่ะแม่แก้วเชื่อว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่และไม่มีความพยายามไหนจะล้ำค่าไปกว่าการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนที่เรารักที่สุดในชีวิตลองนำไปใช้ดูนะคะค่อยๆปรับค่อยๆพูดเริ่มต้นจากความรู้สึกข้างในแล้วคุณแม่จะพบว่าปาฏิหาริย์ที่เรียกว่าความสนิทใจจะค่อยๆกลับมาเบ่งบานในบ้านของเราอีกครั้งค่ะหากเนื้อหาในวันนี้พอจะช่วยเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณแม่เห็นหนทางในการคืนใจลูกได้ชัดเจนขึ้นแม่แก้วฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์เพื่อส่งต่อเรื่องราวนี้ไปให้กัลยาณมิตรของเราที่อาจจะกำลังมองหาพลังใจเพื่อกลับไปโอบกอดลูกให้สนิทใจอีกครั้งเหมือนกับเรานะคะและหากคุณแม่ท่านไหนอยากจะร่วมสนับสนุนช่องเล็กๆของเราสามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks ที่เป็นไอคอนรูปหัวใจด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะแม่แก้วขอขอบคุณทุกๆการติดตามและกำลังใจที่มีให้กันในพื้นที่แห่งนี้ค่ะก่อนจากกันในวันนี้แม่แก้วขอส่งต่อความปรารถนาดีและขอให้ความอ่อนโยนในหัวใจของคุณแม่ทุกคนกลายเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับลูกเสมอเพราะบ้านที่แท้จริงคือบ้านที่ใจของเราเชื่อมถึงกันค่ะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ